Look, whoa! Oh, yeah. Oh, look at that. It's still alive. Oh. Dùแล้วครับอยู่แล้วต่อเยอะนะเปิดแล้ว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 เข้าต่อเข้าต่อมายังอยู่ใหญ่มาช้อนตัวที่สองวิดีโอเปิดอยู่วะเปิดอยู่โอ้สุดยอดเข้าต่อเข้าต่อยังได้ยังได้เลย yes number 2 โอเคI'm ready 14 pounds 7 kilo mama Toman beautiful